คือตลาดบ้านสร้างเป็นตลาดที่ ทัวร์จะลงเยอะนะครับก็มากินอาหารทะเลกันสังเกตดูคนจีนเท่านั้นแล้วข้างบนชั้น2ก็จะเป็นที่ทำอาหารซื้อจากข้างล่างขึ้นไปแล้วก็ทำข้างบนแต่เราจะไม่กิน还有什么？这录。ดีอันนี้ไปอะไรต่อเลยอันนี้没有黄包，来呀，说过来吧。那他这个是什么？老虎虾。我给你听过了，你们这个不要文字。你好，为什么 How much? $1,000 谢了他这条我下去。มันนึกว่ากูเป็นคนจีนเว้ยจีนเตี้ยสิมีแต่กุ้งมังกรแดงชิบ苏梅，不要摇了啦，不要看摇呀。係啊，唔知少講下姐，哇，係要啊，睇睇睇。點解要